สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อั้นจะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับ Natural Sound Speaker นะครับก็แปลเป็นภาษาไทยนะครับก็คือลำโพงเสียงธรรมชาตินั่นเองนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับข้างในก็จะมีนี่จ้าลำโพงนะครับคู่มือนะครับแล้วก็สายชาร์จ Type C นะครับสิ่งที่ประทับใจคือเฮ้ยสายชาร์จ Type C นะครับค่อนข้างที่จะยาวกว่ารุ่นอื่นๆนะครับบางรุ่นนะครับซื้อมาเนี่ยแบบเฮ้ยสายลำโพงแบบว่ามันสั้นอ่ะไอ้ที่มันยาวก็ถือว่าใช้ได้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าสีนะครับมันก็จะมีหลายสีนะครับแต่พี่เลือกสีนะครับที่มันเป็นสีนี้ครับมันดูเป็นธรรมชาติดีนะครับเนี่ยยาวดีนะครับเนี่ยดูดิเห็นไหมยาวอันนี้บางเจ้าซื้อมาเนี่ยให้มาแค่นี้นะครับเอ้ยสายไทยสีมันควรจะยาวขนาดนี้มันควรจะยาวขนาดนี้มานี่คือความประทับใจนะจ๊ะมาเดี๋ยวดูนะครับว่ามีเสียงอะไรกันบ้างนะครับก็จะมี1 2 3 4 5 6 7 8มี8เสียงนะครับเดี๋ยวลองฟังกันเลยนะจ๊ะนี่มีตั้งเวลาได้ด้วยนะครับ30 นาที60 นาที90 นาทีนี่นะครับเสียงแรกนะจ๊ะนี่เห็นไหมเขาก็จะมีนี่ให้เราด้วยนะครับก็จะเป็นเสียงกองไฟนะครับตัวนี้นะครับถ้าเรายิ่งปรับขึ้นมานะครับเสียงมันก็จะดังมากขึ้นนะครับถ้าเกิดเราลดลงนะครับเสียงก็จะเบาน้อยลงตัวเนี้ยพูดตรงนะแนะนำว่าอย่าเปิดสุดนะครับมันจะดูแบบแตกๆเอาไว้สักประมาณ80%นะครับ50-80%กำลังจะดีคราวนี้เราฟังเสียงที่2นะครับเห็นไหมจ๊ะเสียงจิ้งหรีดเวลาค่ำคืนนะครับคราวนี้เสียงที่3จะเสียงน้ำไหลนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปเสียงที่4นะครับเสียงคล้องครับเป็นไหมตีดังครับป้องป้องป้องตามวัดนะครับเรามาดูเสียงที่5นะครับเห็นไหมครับเสียงฟ้าร้องเดี๋ยวเรามาดูเสียงที่6นะครับเสียงนักร้องจิ๊บจิ๊บจิ๊บจ้าคราวนี้เรามาดูเสียงที่7นะครับเห็นไหมครับเสียงคลื่นครับเวลาไปทะเลที่มันกระทบชายฝั่งเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูเสียงสุดท้ายนะครับเสียงฝนตกจากเสียงฝนตก
และเราสามารถผสมเสียงได้นะครับ อย่างเช่นถ้าพี่อันเอาเสียงฝนตกนะครับรวมกับเสียงกองไฟหรือว่าจะเป็นเสียงฟ้าร้องเห็นไหมครับผสมได้นะจ๊ะแล้วแต่เราต้องการนะครับว่าจะผสมแบบไหนนะครับและอย่างนี้นะครับตัวนี้นะจ๊ะ อะไรดันแรงอย่าดันแรงนะครับไม่งั้นเดี๋ยวตัวนี้จะหลุดอีกอย่างหนึงนะครับของตัวนี้ที่ชอบก็คือนะครับมันจะมีไอ้ตัวนี้จะนอกจากจะเป็นการเชื่อมแบบ Type C นะครับยังมีนี่จ้ะหูฟังนะครับสมมุตินะครับว่าใครไม่อยากจะเปิดแบบลำโพงดังมากหรืออยากจะฟังเป็นการส่วนตัวนะครับก็นี่จะเสียบช่องหูฟังแล้วก็ต่อเข้าหูเราได้นะครับโอเคครับก็เหมาะสมกับราคาตัวนี้ไม่ถึงพันนะครับก็เสียงก็จะได้ประมาณนี้แหละคือถ้าเกิดจะไปเทียบนะครับกับอะไรถ้าเกิดใครไปนะไอ้ที่สปาแบบแพงๆเสียงมันก็จะดีกว่านี้นะครับแน่นอนนะครับเพราะเขาก็ใช้กับของราคาแพงๆนะครับก็มันก็สัมพันธ์กันตามราคาแหละแต่ถ้าเกิดเทียบกับในเรทราคานะเฮ้ยไม่เกินพันเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากครับโอเคครับก็จบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงนี้นะครับชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ